ซีย้ายซีเอ้ยก็บอกว่าย้ายซีจ้าปัญญาอันนี้จอของตัวชุดที่เป็นคำสั่งตำแหน่งเดียวกันนี่แหละอารมณ์ประมาณก็คือต้องย้ายในส่วนที่เป็นตำแหน่งเดิมมาใส่แล้วก็ขนาดเดิมเพราะว่าโดยที่ว่าพื้นที่มันจำกัดใช้ขนาดเดิมหมดเลยอันนี้ต้องเลือกเอาจากสภาพที่ดีด้วยนะครับมันถ้าสภาพที่มันไม่ดีมันก็ไม่ควรจะมาใช้เพราะเดี๋ยวมันจะสร้างปัญหาในการใช้งานโอ้ระยะได้เลยนะนี่จริงแล้ววางแบบนี้ผมวางไม่ค่อยถนัดนะเพราะว่ากล้องมันติดเดี๋ยวผมก็ต้องจับวางไว้ก่อนแล้วก็ค่อยมาเป่าอีกทีตัวกล้องสโคปมันยังไม่ได้ทำอาร์มยื่นออกมาก็เลยลำบากตอนวางหน่อยเพราะเวลามันเป็นตะกั่วนี่มัน ออกเร็วมากเลยขยับไม่ค่อยได้ขยับปุ๊บหลุดเลยคอยทำไปครับ
ถ้าเป็นสภาพนี้นี่คือผมว่ามันยังใช้งานไม่ได้หรอกเพราะว่ามันยังไม่ติดเต็ม100%ก็เดี๋ยวต้องย้ำอีกทีหนึ่งไล่เป่าและไล่เขี่ยทีละตัวไป let's go มือนิ่งเปล่ามือนิ่งเปล่าเจอรอดไหมจะรอดมั้งนะสักครู่พี่ ย้ายอุปกรณ์เยอะเลย แคปเจอร์หลุดอีกแล้วแคปเจอร์หลุดอีกแล้วมาแล้วโอเคจ๋าอีมาขาเรียกเป็นกิ้งกือเลยอีมาขา